วันนี้ขอเสนอนะครับ วันนี้ขอเสนอนะครับการขัดน้ำแบบไล่บ้างมีดโป้นะครับ หนุ่มทำไมต้องขัดแนวตั้งอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรฮะทำไมต้องขัดแนวตั้งอ่ะโอ้ไล่บ้างมีโป้ไงอ๋อไล่บ้างมีดโป้เพราะว่าเราโป้มีดโป้ในแนวตั้งถูกไหมใช่แต่ถ้าเกิดเราโป้แนวนอนล่ะขัดกันโนนดิขัดแนวขวางถูกไหมใช่สุดยอดมากแสดงว่าแรงยังเหลือจัดไปเดี๋ยวส่งกันบ้านลูกพี่หน่อยว่ามันต้องทำอย่างนี้ดิพัฒนาการเห็นไหมขัดดูนะหนุ่มขัดดูนะแล้วดูปากแผลนะครับลายปากแผลมันจะเกิดขึ้นนะครับพอมันเริ่มเรียบแล้วเนี่ยมันจะกระดาษทรายมันจะเริ่มไม่กินแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมาก